คิดว่าอาถรรพ์กรุสมบัติอยุธยามีจริงกันไหมคะบอกเลยว่าเรื่องนี้ลึกลับกว่าที่คิดค่ะสวัสดีค่ะวิจารณ์ Channel Point View ค่ะมาในลุคแบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนน่าจะนึกถึงคนอุบลใช่ไหมจากเรื่องพิศวาสนะคะซึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยเขาก็จะเล่าถึงอาถรรพ์กรุสมบัติในอยุธยาว่าถ้าสมมติมีใครไปหมายปองสมบัติของแผ่นดินเนี่ยนะก็จะต้องมีวิญญาณของแผ่นดินเนี่ยนะคะคอยเฝ้าทรัพย์อยู่คอยจัดการลงโทษกับมันผู้นั้นที่ต้องการสมบัติของแผ่นดินค่ะว่าแต่เรื่องพิศวาสเนี่ยมันเป็นเรื่องแต่งใช่ไหมเป็นนิยายเป็นละครคำถามคือในชีวิตจริงเชื่อเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันไหมคะวันนี้เรามีเคสหนึ่งอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะเป็นเคสอาถรรพ์ของกรุสมบัติวัดราชบูรณะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่อยู่ในข่าวจริงๆว่าแต่ความอาถรรพ์ในข่าวนั้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวฟังจบแล้วมาตัดสินกันค่ะเอาล่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะเพื่อความไม่หลอนเกินไปนะคะเปิดไฟแล้วเรียบร้อยกันทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าเปิดไฟหรือปิดไฟหลอนกว่ากันนะใดๆก็ตามเข้าเรื่องดีกว่าเรื่องราวของปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือว่าคนที่คอยเฝ้าทรัพย์สมบัติเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่อยู่ในความเชื่อของไทยเราอยู่แล้วเราจะเชื่อว่านี่นะถ้าสมมติมีตรงไหนที่คนสมัยโบราณเขาเอาสมบัติไปซ่อนไว้เนี่ยมันจะต้องมีวิญญาณอะไรสักอย่างคอยเฝ้าคอยอะไรอยู่ใช่ไหมโดยเฉพาะเรื่องของกรุงศรีอยุธยานะคะที่จะมีเรื่องเล่าลือกันเยอะมากว่าในตอนที่กรุงแตกเนี่ยคนนั้นคนนี้ก็เอาทรัพย์สมบัตินี่ซ่อนไว้แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่คนตายเยอะมากไงดังนั้นวิญญาณเนี่ยก็จะเฝ้าทรัพย์สมบัตินั้นอยู่นะคะรอว่าวันไหนใครจะไปขุดใครจะไปรื้อเจอมาก็อ้อห่อแจ็คพอตแตกกันเมื่อนั้นนะคะซึ่งหลายคนฟังก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นแค่ความเชื่อแต่ก็อย่างที่วิวบอกทุกคนไปนั่นแหละว่าเมื่อประมาณสัก60 ปีที่แล้วมันเคยมีเคสซึ่งลงข่าวหนังสือพิมพ์กันจริงจังเลยใครเกิดไม่ทันเดี๋ยววิวเล่าให้ฟังค่ะในช่วงปี 2499เนี่ยนะคะ2499อันธพาลคลองเมืองเนี่ยมันมีข่าวหนึ่งที่ฮือฮากันขึ้นมาแล้วทำให้คนสนใจทั้งบ้านทั้งเมืองเลยก็คือข่าวกรุสมบัติแตกที่อยุธยาค่ะเริ่มจากวัดแรกเลยคือวัดมหาธาตุซึ่งเป็นวัดแบบใจกลางเมืองเลยนะคะวัดมหาธาตุเนี่ยจะถือว่าเป็นวัดสำคัญตามความเชื่อของไทยใช่ไหมที่เมืองไหนๆก็ตามเขาต้องมีวัดมหาธาตุวัดมหาธาตุถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองค่ะวัดมหาธาตุอยุธยาเนี่ยเริ่มกรุแตกก่อนตอนนั้นหนังสือพิมพ์หลายฉบับก็ลงกันเลยบอกว่ากรุสมบัติคุณหลวงพระงวดที่อยู่ใต้ปรางของวัดมหาธาตุเนี่ยแตกแล้วตอนที่แตกออกมาเนี่ยนะก็มีกลิ่นกำยานเนี่ยกระจายออกมาจากในกรมศิลปากรได้ข่าวนะคะก็ไปขุดค้นกรุสมบัตินั้นเจอสมบัติมาเยอะแยะมากมายยกตัวอย่างเช่นเครื่องทอง44องค์พระแสงดาบเทวรูปทองคำล้วนแม้แต่แบบข้าวของเครื่องใช้ธรรมดาที่อยู่ในกรุตรงนั้นน่ะยังเป็นทองคำหมดเลยค่ะทีนี้สื่อบางสื่อก็ไปตีข่าวนะคะบอกว่าเฮ้ยกรุสมบัติที่ว่าเนี่ยเป็นกรุสมบัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคนก็ยิ่งฮือฮากันใหญ่อะไรกันใหญ่คือต้องบอกว่าวงการกรุสมบัติหรือวงการข่าวโบราณคดีทั้งหลายเนี่ยนะคะทุกยุคทุกสมัยเป็นเหมือนกันหมดแหละเขาจะชอบแบบตั้งชื่อให้มันหวือหวาไปก่อนแฟกต์เอาไว้ทีหลังว่าสมบัตินี้เป็นของใครอะไรยังไงหรือฝังยุคไหนนะอย่าลืมว่าเรื่องหลอนๆทั้งหลายที่เราเล่ากันที่อยุธยาเนี่ยผิดยุคผิดสมัยมั่วซั่วกันไปหมดแหละเอาว่ามันมีกรุสมบัติที่วัดมหาธาตุเนี่ยแตกออกมาแล้วกรมศิลป์ก็ไปขุดค้นเจอสมบัติเยอะแยะคนก็ฮือฮากันหลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอเหมือนเจอที่แรกปุ๊บเท่านั้นแหละคนมันก็เริ่มแบบว่าอินเดียนาโจนเนี่ยเริ่มมองหากันว่าเฮ้ยอยุธยาที่เขาลือกันว่าเคยมีสมบัติมันมีจริงมันไม่ได้มีที่เดียวแน่ๆมันต้องมีที่อื่นก็เลยมีข่าวกรุแตกเนี่ยผุดกันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดค่ะตรงนั้นบางตรงนี้บางจริงบางปลอมบางลือบ้างอะไรบ้างมั่วกันไปหมดแล้วก็ยิ่งเกิดเป็นกระแสตื่นทองนะคะมีโจรมีอะไรตั้งแก๊งกันไปไล่ขุดหาสมบัติในอยุธยากันเยอะไปหมดเลยค่ะซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นคือสร้างความเสียหายให้กับโบราณสถานเยอะมากเล่นเอากรมศิลปากรเนี่ยนะคะต้องออกมาแบบโอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ต้องเร่งไปบูรณะต้องเร่งไปสำรวจเลยว่าตรงไหนมีโบราณสถานอะไรอย่าเพิ่งไปขุดเธอฉันจะต้องห้ามเธอก่อนแต่กรมศิลป์นะทุกคนจะไปทันโจรได้ยังไงนะคะดังนั้นหลายๆที่กรมศิลป์ยังไม่ทันได้ลงยังไม่ทันได้ไปดูแลโจรก็ขุดจะเละไปหมดละประเด็นคืออะไรรู้ไหมในบรรดาที่โจรเขาไปขุดกันเนี่ยมันมีวัดอยู่วัดนึงค่ะชื่อว่าวัดราชบูรณะตอนนี้มันข้ามมาปี 2500 แล้วกรมศิลป์ก็เข้าไปสำรวจวัดราชบูรณะอยู่กำลังขุดดินเปิดทางเข้าพระปรางในวัดอะไรใดๆยังไม่ทันสำรวจดีเลยปรากฏว่าตอนที่กรมศิลป์ไม่ได้สังเกตมีโจรเข้าไปเขาก็ขุดเจาะเข้าไปตรงพระปรางนั่นเลยที่กรมศิลป์ขุดไว้แต่ยังขุดไปไม่ถึงปรากฏว่าโจรเนี่ยเข้าไปนะคะเจอกรุสมบัติจริงๆเจอของมีค่าอะไรเยอะแยะแล้วทีเนี้ยกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะว่าวัดราชบูรณะถือว่าเป็นวัดเก่าแก่วัดนึงที่คู่บ้านคู่เมืองอยุธยามาเลยแล้วที่เนี้ยถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญมากแปลว่าของที่อยู่ข้างในต้องสำคัญมากๆไอ้ที่ขโมยไปนี่สมบัติชาติแน่ๆไม่รู้มีมูลค่าอะไรยังไงเท่าไหร่นะตอนนั้นมันก็เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมานะคะตำรวจก็พยายามจะตามหาโจรกันแบบจริงจังเลยแต่จะตามก็ตามยากค่ะเพราะว่าคืนที่เกิดเรื่องเนี่ยฝนมันตกรอยเท้าก็คือย่ำกันมั่วไปหมดดูไม่ออกว่าเป็นรอยเท้าใครอะไรทีนี้เรื่องมันมาโปะตรงที่มีตำรวจท้องที่คนนึงค่ะเดินทางไปที่บ้านพักของผู้กำกับการตำรวจภูธรคือประมาณว่าเดินท
างไปที่แบบบ้านพักตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปให้เบาะแสบอกว่าฉันเนี่ยรู้เบาะแสคนที่เข้าไปขุดกรุวัดราชบูรณะนะรู้ด้วยว่าคนร้ายมีกี่คนเอาสมบัติไปซ่อนอะไรยังไงแล้วก็รู้ด้วยว่าเนี่ยเขาไปแบ่งสมบัติกันที่บ้านโจรหลังนึงนี่แหละทีเนี้ยตัวตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็เอะว่าเฮ้ยคนเขาหากันตั้งนานไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลยทำไมรู้เยอะขนาดนี้คำให้การมันดูแบบเอะนิดนึงสงสัยต้องเป็นผู้ร่วมขบวนการหักหลังกันเองแน่ๆก็เลยล็อกตัวตำรวจคนนี้ไว้นะคะส่วนตัวผู้กำกับเองก็สั่งให้ตำรวจอื่นๆเนี่ยลงไปที่ตามเบาะแสเลยก็บุกกันไปเข้าไปในบ้านที่เขาแบ่งสมบัติกันปรากฏว่าเจอจริงทุกคนเจอทั้งแบบพระแสงขันเศษทอง1กระป๋องที่เจ้าของบ้านเนี่ยยอมมอบให้กับตำรวจเป็นของกลางนะคะพูดง่ายๆคือเขาหลอมไปแล้วคือจะเอาแบบมงกุฎอยุธยาเป็นทองเป็นอะไรไปขายมันก็ไม่ได้ไงตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยจับเลยนะคะแล้วก็พยายามจะขยายผลต่อจะไปดูว่าเฮ้ยมันมีใครอะไรยังไงหนีไปบ้างในขบวนการนี้สืบไปสืบมาได้มาว่าโจรแก๊งเนี้ยมีกัน20 กว่าคนจับมาได้แค่8 คนที่เหลือหนีไปหมดละซึ่งโจรเนี่ยมันไม่ได้ทำงานธรรมดาแต่ว่ามันร่วมมือกับตำรวจท้องที่2 คนมันถึงได้เข้าไปได้ง่ายขนาดนั้นอะแล้วตอนนั้นคือเขาร่วมมือกันเข้าไปจนไปเจอกลุ่มสมบัติขุดลงไปเจอทองเจออะไรก็เลยเอาทองเนี่ยห่อผ้าออกมาแล้วก็มาที่บ้านนี่แหละมาแบ่งสมบัติกันมาอะไรทีเนี้ยจังหวะที่กำลังแบ่งสมบัติกันอยู่อะมันแบ่งไม่ลงตัวเพราะว่ามีตำรวจนายหนึ่งใน2 คนนั่นแหละตำรวจบอกว่าหยุดฉันจะเอาชิ้นนี้ฉันจะเอาชิ้นนั้นชิ้นนู้นคือเลือกของดีๆไปหมดนะคะแล้วก็อ้างบอกว่าฉันจะเอาไปให้เจ้านายฉันทีเนี้ยโจรก็แบบอ้าวเฮ้ยเธอจะเอาแต่ของดีๆไปไม่ได้โจรก็เลยดับไฟปึ๊บแล้วโจรที่เหลือที่แบบมี20 คนนะก็คว้าใครคว้าอะไรได้ก็คว้าแล้วก็หนีกันไปหมดนะคะเปิดไฟมาเหลือแค่พระขันกับทองกระป๋องนิดเดียวนะคะหนึ่งในตำรวจที่อยู่ตรงนั้นก็เลยไปฟ้องตำรวจผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าแบ่งไม่ลงตัวของฉันล่ะก็เลยหักหลังโป๊ะเลยแล้วเรื่องมันก็เหมือนจะจบไปเพราะว่าก็ไปตามหาตัวโจรที่ไหนก็ไม่ได้ต่อแล้วก็เขาหนีกันไปหมดแล้วอ่ะข่าวนี้ก็จบไปที่ว่ากรุสมบัติวัดราชบูรณะเนี่ยมันเคยแตกนะแล้วก็มีโจรบุกเข้ามาแล้วก็อะไรเข้ามาแล้วก็เงียบหายไปค่ะปรากฏว่าหลายปีผ่านไปข่าวนี้กลับมาดังแล้วก็กลับมาฮือฮาอีกรอบนึงเพราะอะไรรู้ป่ะอยู่ๆมันก็มีใครก็ไม่รู้ทุกคนเหมือนคนบ้าแบบเสียสติไปอยู่กลางตลาดนึงบางคนก็บอกว่าชื่อตลาดเจ้าพรหมนะบางแหล่งก็บอกว่าตลาดหัวรอเอาว่ามีตลาดนึงในอยุธยานี่แหละเป็นตลาดกลางชุมชนในอยุธยาเลยคนบ้าคนนี้มันไม่ธรรมดาทุกคนเพราะว่าอยู่ดีมันถือพระขันทองคำแล้วบางแหล่งก็บอกว่าสวมมงกุฎที่เป็นแบบทองคำด้วยสวมแบบชฎาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมารำอยู่กลางตลาดนะคะรำท่านั้นท่านี้รำไปรำมาคนก็แบบโอ้อะไรเนี่ยไม่ปกติมากๆตำรวจก็ลงกันไปค่ะไปตรวจสอบว่าอะไรยังไงปรากฏว่าไอ้เจ้าของที่เขาเอามารำเนี่ยมันคือของจากกรุวัดราชบูรณะแล้วไอ้โจรคนนี้มันก็คือหนึ่งในคนที่หนีไปได้เท่านั้นแหละคนไทยช่างจินตนาการทั้งหลายลือกันให้แซดค่ะว่ามันจะต้องเป็นคำสาปอาถรรพ์กรุสมบัติวัดราชบูรณะแน่ๆที่ทำให้คนได้ของไปเนี่ยก็ไม่สามารถเอาของไปใช้ได้เป็นบ้าไปแล้วเห็นไหมเนี่ยของในนั้นมันมีแต่ของเจ้าคนบุญญาธิการไม่ถึงได้ไปก็สติฟั่นเฟือนบางคนก็ลือกันไปประมาณว่าในกรุวัดราชบูรณะเนี่ยน่าจะต้องมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์มีวิญญาณเฝ้าอยู่แน่ๆนี่แหละเวลาผ่านไปเจ้าของเขาไปไล่ทวงคืนไปไล่เก็บแต่ละคนก็ลือกันไปใหญ่นะคะบอกว่านอกจากโจร8 คนที่จับได้เนี่ยนะแล้วก็ไอคนที่มารำกลางตลาดเนี่ยคนที่เหลือชีวิตก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกบางคนพี่น้องกันเนี่ยตอนหลังก็มาตามไล่ฆ่ากันเองบางคนถูกฆาตกรรมบางคนพอได้สมบัติมาก็เอาทองไปขายแต่ตอนที่ได้เงินมาแล้วจะกลับบ้านรถก็แบบตกลมร่างกระเด็นออกมาคอหักตายอย่างเงี้ยแล้วคนก็ลือกันหนักเลยนะบอกว่าคำสาปวัดราชบูรณะเนี่ยแรงมากถึงขนาดที่โหขนลุกเลยนะเนี่ยเล่าไปคือขนาดร้านทองที่ไม่ได้เป็นคนขโมยแต่ไปรับของโจรเนี่ยยังโดนเลยไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ร้านทองทั้งร้านไปเลยหรือบางทีก็คนในบ้านตายแบบแปลกๆแล้วก็มีรายการทีวีเนี่ยไปสัมภาษณ์หนึ่งในโจรที่เข้าไปขุดค้นวัดราชบูรณะเนี่ยนะคะปรากฏโจรก็เล่าค่ะบอกว่าตอนเข้าไปขุดเนี่ยขนลุกมันไม่ปกติมากๆคือตอนที่เริ่มขุดเนี่ยนะอยู่ดีๆก็ลมพัดมาแรงจากไหนก็ไม่รู้ฟ้าก็ร้องลั่นเลยตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจก็ขุดต่อนะคะขุดเข้าไปโป๊ะเจอกรุคือทุกอย่างเป็นทองแบบทองพระพุทธรูปทองพระพิมพ์ทองคำเครื่องราชูปโภคจุลมงกุฎเสื้อทองคำแหวนทองคำคือเอาเฉพาะแหวนในนั้นมีมากกว่า 2,000 วงทุกคนแล้วของสำคัญที่เตะตามากที่สุดเลยนะก็คือพระแสงขันชัยศรีนะคะที่เป็นหนึ่งในเครื่องราชกุกุฏภัณฑ์เขาก็เล่าเลยบอกว่าแวบแรกนะที่เห็นพระแสงขันเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันมีแสงออกมาจากตัวพระแสงขันแวบออกมาเหมือนกับแบบแสงหิ่งห้อยโจรก็เลยไม่มีใครสักคนเดียวนะคะกล้าเอาตัวพระแสงขันนี้ไปเพราะรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยของพระมหากษัตริย์แน่ๆไม่ไหวอันอื่นยังพอไหวอันนี้ไม่ไหวก็เลยโยนทิ้งเอาไว้ตรงแบบโคนต้นพุทราแถวพระปรางนั่นแหละแต่ไปมานะคะหัวหน้าแก๊งก็เสียดายก็กลับไปเอาพระแสงขันมาอีกแล้วเขาบอกว่าเป็นคนเดียวกับที่ไปบ้ารำอยู่กลางตลาดนั่นแหละคนก็เลยยิ่งเชื่อกันใหญ่นะคะว่า
กรุวัดราชบูรณะนี่มันหลอนสุดๆอาถรรพ์สุดๆต้องมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ผีเฝ้าทรัพย์แน่ๆฉันไม่สามารถอธิบายนี้ได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ถ้าเป็นสมัยนี้เคยดูหนังมาภาพคุณอุบลต้องแบบสลักตราตรึงอยู่หน้ากรุวัดราชบูรณะนั่นแหละฟังแบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนน่าจะเริ่มอยากรู้ค่ะว่าเฮ้ยแล้วกรุที่วัดราชบูรณะเนี่ยสำคัญขนาดไหนทำไมถึงมีของมีค่าอยู่เยอะขนาดนั้นมันจะต้องเป็นแบบว่าประวัติศาสตร์ช่วงเสียกรุงครั้งที่1ครั้งที่2คนเอาของมาซ่อนแน่ๆแต่จริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่นักวิชาการเข้าไปสืบค้นเพิ่มเนี่ยนะคะเขาเจอว่าวัดราชบูรณะเนี่ยไม่ได้สร้างช่วงเสียกรุงครั้งไหนเลยค่ะแต่สร้างมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงศรีอยุธยาละและคนที่สร้างเนี่ยนะคะน่าจะเป็นพระบรมราชาธิราชที่2หรือว่าเจ้าสามพระยาค่ะซึ่งในพงศาวดารเนี่ยมีเล่าเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะเจ้านครอินทร์หรือว่าพระอินทราชาซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่6ของอยุธยาเนี่ยสวรรคตทีเนี้ยก็เหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปในศึกชิงบัลลังก์อยุธยานั่นแหละว่าสมัยนั้นเนี่ยนะคะพระองค์มีพระโอรสที่ปรากฏพระนามอยู่เนี่ย3พระองค์ด้วยกันก็คือเจ้าอ้ายพระยาเจ้ายี่พระยาแล้วก็เจ้าสามพระยานี่แหละซึ่งแต่ละองค์เนี่ยนะคะก็ถูกส่งไปปกครองตามหัวเมืองต่างๆเจ้าอ้ายพระยาเนี่ยนะคะปกครองอยู่สุพรรณบุรีเจ้ายี่พระยาเนี่ยนะคะปกครองอยู่ที่แพรกศรีราชาซึ่งก็อยู่บริเวณแถวๆชัยนาทปัจจุบันส่วนเจ้าสามพระยาเนี่ยนะคะปกครองอยู่ที่เมืองชัยนาทซึ่งไม่ใช่ชัยนาทปัจจุบันแต่เป็นชื่อเดิมของเมืองพิษณุโลกทีนี้พอพระอินทราชาสวรรคตปุ๊บเจ้าอ้ายกับเจ้ายี่เนี่ยอยู่ใกล้ใช่ไหมก็มาก่อนเลยพยายามจะเข้ามาที่กรุงศรีอยุธยามาแย่งราชสมบัติกันทีนี้2กองทัพก็มาปะทะกันบริเวณเชิงสะพานป่าฐานค่ะก็คือแถววัดราชบูรณะแถววัดมหาธาตุนั่นแหละแล้วพอปะทะกันปุ๊บปรากฏว่าเจ้าพี่กับเจ้าน้องทำยุทธหัตถีกันค่ะถือว่าเป็นยุทธหัตถีครั้งแรกของอยุธยาเลยนะทีนี้ทั้ง2พระองค์เนี่ยรบเก่งทั้งคู่ค่ะก็เอาพระแสงของเงาเนี่ยฟาดใส่กันฟาดไปฟาดมาชุบชับสิ้นพระชนคาคอช้างทั้งคู่เลยนะคะเหล่ามุขมนตรีทั้งหลายก็เลยจำเป็นจะต้องไปเข้าเฝ้าเจ้าสามพระยาค่ะแล้วก็เชิญมาให้มาขึ้นครองราชย์และด้วยความที่การขึ้นครองราชย์มันแบบนองเลือดมากไม่โอเคนะคะพระองค์ก็เลยทำบุญด้วยการสร้างวัดขึ้นมาชื่อวัดราชบูรณะแล้วก็ให้คนเนี่ยก่อเจดีย์ของเจ้าอ้ายกับเจ้ายี่อยู่ใกล้ๆวัดราชบูรณะนั่นแหละทั้งหมดเนี่ยก็อยู่บริเวณเดียวกันนะคะและในครั้งนั้นเองนะคะพระองค์ก็โปรดให้สร้างพระปรางขนาดใหญ่ขึ้นมาด้วยซึ่งตามพงศาวดารเนี่ยก็บอกไว้ว่าตอนที่ให้สร้างพระปรางใหญ่เนี่ยนะพระองค์โปรดให้สร้างห้องเก็บสมบัติหรือว่ากรุสมบัติเอาไว้นะคะเป็นกรุสมบัติซ้อนลงไปใต้ดิน3ชั้นเพื่อที่จะแบบบรรจุของมีค่าอะไรแล้วก็สร้างพระปรางทับค่ะข้างในนี้ก็จะบรรจุของมีค่าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปทองคำพระเครื่องมากมายถามว่าทำไปทำไมคือสมัยก่อนเนี่ยพระเครื่องหรือว่าพระองค์เล็กๆทั้งหลายเนี่ยนะคะเขาไม่ได้มีเอาไว้ห้อยแบบทุกวันนี้นะอันนี้เป็นความเชื่อสมัยรัตนโกสินทร์นะคะความเชื่อสมัยอยุธยาหรือว่าเก่ากว่านั้นเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเวลาสร้างวัดสร้างอะไรเขาจะทำพระองค์เล็กๆหรือว่าพระองค์ใหญ่หรือใดๆก็ตามเนี่ยใส่เอาไว้ในเจดีย์ใส่เอาไว้ในตรงนั้นตรงนี้เพื่อที่ว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะเมื่อศาสนาพุทธล่มสลายหายไปจากโลกวันนั้นเกิดมีคนมาขุดค้นมาอะไรจะได้เจอกับพระเหล่านี้แล้วเขาจะได้รู้ว่าที่ตรงเนี้ยเคยมีศาสนาพุทธอยู่เผื่อจะแบบฟื้นฟูศาสนาพุทธขึ้นมาหรืออย่างน้อยไม่ได้ฟื้นฟูก็ยังรู้ว่าศาสนาพุทธเนี่ยเคยเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนรุ่งเรืองขนาดที่เอาทองมาสร้างพระสร้างได้เยอะแยะอะไรอย่างนี้นะคะรวมถึงอันนี้คิดเองนะที่ใส่อย่างอื่นลงไปเนี่ยนอกจากเป็นเครื่องแบบว่าเหมือนเครื่องบูชาพระแล้วอาจจะเป็นเครื่องที่บอกไว้ด้วยว่าสมัยนั้นเนี่ยคนที่สร้างกรุนี้เนี่ยเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนนะคะเพราะเอาจริงๆถ้าเราไปดูของในกรุเราก็จะเห็นเลยว่ายุคสมัยเจ้าสามพระยาเนี่ยรุ่งเรืองจริงดูของข้างในสีทองทั้งนั้นน่ะเพราะคิดดูนะคะที่เราเล่ากันไปตั้งแต่ต้นน่ะที่บอกว่าโจรขโมยสมบัติไปเยอะมากแล้วเนี่ยนะอันนั้นแค่ส่วนน้อยนะคะเพราะว่าหลังจากที่ตำรวจเขาจับคนร้ายได้แล้วอะไรได้แล้วเนี่ยกรมศิลปากรก็ลงไปขุดค้นต่อค่ะเพราะกะว่าต่อให้โจรเอาไปก็ไม่น่าจะหมดน่าจะยังเหลืออยู่เพราะว่าโจรไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นไปถึงก็อาจจริงตามที่พงศาวดารเขียนไว้เลยว่ากรุมันมี3ชั้นที่โจรขุดไปได้แค่ชั้น1ชั้น2ชั้น3ยังอยู่กรมศิลปากรก็เข้าไปขุดค้นอะไรกันใหญ่เลยเจอของมีค่ามากกว่า 2,000 ชิ้นทั้งที่เป็นทองเป็นนาคเป็นเงินเครื่องเพชรนินจินดาอะไรเจอแบบเยอะมากๆแล้วข้างในนี่นะก็ยังมีตัวองค์พระปรางเนี่ยจำลองไว้ด้วยทำจากทองคำนะคะภายในพระปรางทองคำเนี่ยก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไปอีกคิดดูแต่ละชิ้นที่ได้มานี่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ชั้นดีเลยนะอย่างแบบเครื่องราชกุกุฏภัณฑ์ของกษัตริย์เนี่ยก็ทำให้เห็นเลยว่าสมัยนั้นเขาใช้ยังไงอะไรยังไงกันและยังไม่พอไม่ได้มีแต่ของชาวอยุธยานะในนั้นมีแบบจารึกของพ่อค้าชาวจีนมีของจีนที่อยู่ในกรุด้วยเพราะว่าพวกเนี้ยเขาบริจาคช่วยสร้างวัดมันก็แบบเป็นหลักฐานเลยว่าสมัยนั้นอยุธยามีความสัมพันธ์อันดีกับจีนขนาดไหนอะไรยังไงกรุวัดราชบูรณะที่แตกออกมาเนี่ยก็เลยกลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ดีมากๆแบบของอยุธยาแหล่งหนึ่งเลยนะคะซึ่งถ้านับรวมๆสมบัติที่เขาเจอแบบเอาเฉพาะที่เหลือจากการขโมยเนี่ยนะเขาบอกว่ามีน้ำหนักมากถึงประมาณ11 กิโลกรัมเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นกรุที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยาแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเท่าที่เคยเจอมาแล้วค่ะแต่น่าเสียดายนะคะที่เราบอกว่าเยอะที่สุดใหญ่ที่สุดเนี่ยกรมศิลปากรประเมินว่านี่น่าจะแค่ 10% ของที่มีทั้งหมดในกรุเท่านั้น 90% เนี่ยน่าจะเป็น
เป็นที่โจรขโมยไปแล้วก็หายสาบสูญไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะของจากกรุวัดราชบูรณะเนี่ยใครอยากเห็นของจริงนะเขาเอาไปจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยาที่อยุธยานะคะเข้าไปก็คือตื่นตะลึงเลยนะทุกคนคือทองแบบอลังการงานสร้างมากแล้วคิดดูว่านี่แค่ 10% เท่านั้นน่ะบอกเลยใครอยากเห็นพระแสงขันชัยศรีที่คนหยิบมารำกลางตลาดของจริงเนี่ยไปดูได้ที่นี่นะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะคำถามสุดท้ายที่เราติดกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปและเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือเรื่องปู่โสมเศร้าทรัพย์เนี่ยจริงไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะคะแต่ถามว่ามันพอจะมีคำอธิบายได้ไหมว่าเอาแล้วเรื่องลึกลับทั้งหลายเนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับฝ่ายที่ไม่เชื่อแล้วกันเพราะฝ่ายที่เชื่อก็คือเชื่อว่ามีเนาะสำหรับฝ่ายที่ไม่เชื่อนะคะก็จะบอกว่าเขาก็พยายามจะหาคำอธิบายกันแหละไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะเรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยเป็นความเชื่อใหม่เป็นความเชื่อที่น่าจะผสมมาจากฮินดูเพราะว่าความเชื่อทางพุทธเนี่ยไม่ได้มีมาก่อนแล้วก็เข้ามาทีหลังแล้วก็ตอนช่วงนั้นเนี่ยเนื่องจากกรุมันแตกเยอะแล้วก็มีโจรเยอะอะไรเยอะเข้าไปขโมยเข้าไปนู่นเข้าไปนี่มันก็อาจจะมีคนสร้างข่าวลือขึ้นมาก็ได้เพื่อที่ว่าคนเนี่ยจะได้กลัวแล้วก็ไม่ไปขุดสมบัติชาตินะคะซึ่งถามว่าได้ผลไหมก็ค่อนข้างได้ผลเพราะอย่างที่บอกเลยมันก็ไวรัลแล้วมันก็เป็นโมเดลเดียวกับคำสาปฟาโรห์ตุตันคาเมนด้วยอะที่แบบว่าทำให้คนกลัวแล้วก็แบบไม่ฉันจะไม่ไปยุ่งกับหลุมศพอะไรนะดูเป็นโมเดลแบบโมเดลเดียวกันนะดังนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงนะคะส่วนเรื่องที่ว่าพวกโจรทั้งหลายที่เข้าไปขโมยและชีวิตพังแบบฆ่ากันเองพี่น้องอะไรเงี้ยมันก็มีคนบอกว่ามันชัดอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะที่โจรมันแบ่งของกันไม่ลงตัวแล้วมันก็หนีกระจายกันไปแต่ละที่มันก็ไม่แปลกถ้าเขาจะแบบฆ่ากันแย่งสมบัติหรือว่าทะเลาะกันหรืออะไรยังไงนะใดๆก็ตามเอาว่าใครฟังตรงนี้แล้วคิดเห็นยังไงเชื่อหรือไม่เชื่อว่าอาถรรพ์นี้มีจริงคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะมาลองแสดงความเห็นกันค่ะว่าใครเชื่อใครไม่เชื่อทำไมถึงเชื่อและทำไมถึงไม่เชื่อนะคะส่วนใครที่หลอนนะคะฟังแล้วรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเสียงคุณอุบลหรือเปล่าเพราะว่าวิวก็แอบหลอนไปแป๊บนึงอะนั่นแหละหลายคนฟังแล้วแบบเสียงโซ่คุณอุบลหลอนแล้วไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนชายสบายดิฉันเองค่ะทุกคนที่มันมีมุกอยู่นะคะมันก็เลยขูดพื้นนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงขนาดตัวเล็กกระทัดรัดนะคะชายสบายมันก็เลยแตะพื้นไปนิดนึงไม่ต้องตกใจนะคะส่วนตอนนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนค่ะเพราะต้องการล้างหน้ามากๆแล้วชักจะไม่ไหวกับตัวเองแล้วนะคะเริ่มหลอนแล้วเหมือนกันเนื่องจากที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ตี3แล้วนะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไม่ใช่คนบ้ารำกลางตลาดวิวนี่แหละจะถ่ายไปรำไปอยู่หน้ากล้องนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ